วัสดีครับพบกับเกม Dev 101 Channel อีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ผมก็ทำวิดีโอล็อกหนึ่งขึ้นมานะครับเพื่อที่จะเป็นประโยชน์นะครับกับผู้ที่มีเครื่อง MacBook Air MacBook Pro นะครับที่มีปัญหาเรื่องความจุของ SSD นะครับที่ SSD นะครับไม่ใช่ SATA นะครับในที่นี้หมายถึง NVMe นะครับซึ่งในของ Apple เนี่ยมันจะมีพอร์ตของเขาเองนะครับผมจำไม่ได้แล้วว่าเขาเรียกว่าอะไรนะครับแต่ว่ามันจะจำเพาะนะครับพอร์ตเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะฮะถ้าเราจะซื้อ NVMe ทั่วไปมาใช้เนี่ยเราใช้โดยตรงไม่ได้นะครับปัญหาของคนใช้ทั่วไปก็คือพอมันเต็มแล้วก็จะอัปเกรดมันก็แพงนะครับของผมก็เจอเหมือนกันคือผมซื้อ MacBook Air 2013 มาก็ใช้มานานมากนะฮะความจุของมันก็แค่128 กิกะไบต์นะครับซึ่งเมื่อปี 2013 นี่ผมคิดว่ามันพอละนะฮะเกมที่ผมทำขึ้นมาเนี่ยมันก็ไม่ได้ใหญ่มากนะฮะไม่ได้กินพื้นที่อะไรเยอะแยะผมก็คิดว่าโอเคละเอาแค่128พอแต่พอไปมาเกมผมที่ทำอยู่ปัจจุบันนี้ Infected เนี่ยนะฮะมันอยู่ประมาณ30กิกแล้วแค่ตัวเกมนะครับคือรีซอสต่างๆที่อยู่ในนี้ก่อนที่จะบิลไปมันก็จะความจุมันจะลดลงนะฮะเหลือประมาณ2กิกนี่แหละนะครับในปัจจุบันแต่เนื่องจากรีซอสมันเยอะคิดดูเอานะครับว่าลงโปรแกรมลงอะไรเสร็จแล้วปุ๊บผมจะเหลือถ้าเราลง Mac OS ใหม่เอี่ยมเลยนะครับลงแบบคลีนเลยนะฮะลงโปรแกรมที่เราใช้งาน Unity แล้วก็ Visual Studio โปรแกรมต่างๆที่พร้อมใช้แล้วก็ลงโปรเจกต์แค่โปรเจกต์นี้โปรเจกต์เดียวนะครับโปรเจกต์ Infected เนี่ยโปรเจกต์เดียวผมจะเหลือพื้นที่อยู่ประมาณไม่ถึง80กิกซึ่งแป๊บเดียวมันก็จะหมดรวดเร็วมากครับเพราะว่ามันจะใช้ในการเก็บแคชเก็บอะไรต่างๆเยอะนะครับลงไฟล์ลงอะไรเบสเสร็จนี่หายไปเร็วมากอย่างเช่นไฟล์ 20-30 กิกเนี่ยถ้าเราทำงาน Photoshop นะครับที่ความละเอียดสูงๆหลายๆเลเยอร์ทำไปสักพักหนึ่งเนื้อที่มันจะหายไปเองนะเพราะมันเอาไปใช้เป็นแคชเป็นอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นพื้นที่มันไม่พอนะครับและจากการที่ Apple เปิดตัว Catalina นะครับ OS ตัวใหม่ Mac OS 10 เนี่ยนะครับปรากฏว่าเจ้า 2013 MacBook Air เนี่ยของผมเนี่ยยังใช้ได้อยู่นะฮะคือมันยังมีอนาคตและด้วยสเปคที่ตอนที่ผมเลือกเนี่ยคือผมเลือกที่แรมสูงสุดที่สามารถปรับได้ในตอนนั้นก็คือ8กิกนะฮะเต็มสุดแล้วของ MacBook Air ในตอนนั้นเลือกที่ Core i7 นะครับคือปรับสุดด้านแรมกับ CPU นะฮะโดยที่ไม่สนใจขนาดของเจ้าตัวพื้นที่หน่วยกำลังสำรองนะครับพวก SSD พวกนี้ไม่สนใจเอาต่ำสุดนะฮะเพื่อให้มันได้ถูกสุดตอนนั้นก็ประมาณ 43,000 นะฮะเราก็พอรับได้นะฮะแล้วทำงานก็เร็วทุกวันนี้มันยังใช้งานได้นะฮะแล้วก็เร็วใช้ได้เลยนะฮะอย่างเช่นผมสามารถบิลตัว Infected โดยใช้เวลาอยู่ประมาณดูก็15ไม่เกิน15นาทีนะครับเริ่มจากบิลจาก Unity ไปเป็น Xcode จาก Xcode ลง Device ใช้เวลาไม่ถึง15นาทีถือว่าเร็วนะสำหรับโปรเจกต์ขนาด30กิกแล้วออกมาได้แอปขนาด2กิกคราวนี้ผมจะแก้ปัญหายังไงซึ่งผมก็หาข้อมูลเรารู้กันดีอะคนที่ใช้ Mac ก็จะรู้ว่ามันมีอะแดปเตอร์นะครับมันมี2ทางเลือกให้เราเลือก1คือไปซื้อ SSD ที่ Third Party นะครับหรืออะไรพวกเนี้ยเขาจะทำออกมาเป็นรุ่นมาซึ่งก็แพงครับแพงระยับเลยนะฮะอันนั้นคือเสียบแล้วใช้ได้เลยครับอีกทางเลือกหนึ่งคือใช้อะแดปเตอร์เยอะมีเลือกเต็มไปหมดของจีนของอะไรเนี่ยถูกขนาดที่ว่าราคาตั้งแต่50 บาทจนถึงเป็นพันให้เราเลือกแล้วเราจะเลือกอะไรนะฮะอย่างแรกก็คือสิ่งที่เราจะต้องเลือกใช้นะถ้าเราเลือกทางเดินที่ถูกแล้วถูกนี่ไม่ถึงไม่ใช่ right นะครับถูกนี่หมายถึงชีพทางที่ถูกที่สุดนะครับเลือกแล้วแน่นอนผมเลือกมาทางอะแดปเตอร์สิ่งแรกที่เราจะต้องไปศึกษามาก็คือว่าต้องหาอะแดปเตอร์ที่ตรงรุ่นเช่นผมใช้ MacBook 11 นิ้ว 2013 ก็ต้องไปหา 2013 นะครับไปเอาของ 2012 มาใช้ก็ไม่ได้นะครับนะฮะ 2012 นี่มันจะค่อนข้างแตกต่างกันนะครับจำนวนขามันอะไรสักอย่างนี่แหละที่พอร์ตนะครับของ MacBook Air 2013 ของผมเนี่ยมัน12+16หรืออะไรนี่แหละนะฮะพอร์ตของมันผมก็ไปเจอที่หนึ่งเนื่องจากผมยังไม่มีประสบการณ์ในการใช้อะแดปเตอร์พวกนี้มาก่อนเลยอาศัยอ่านนู่นอ่านนี่ดูในเว็บเขาก็มีปัญหากันเต็มไปหมดเลยผมก็เอาไงดีวะก็ไปเจอเจ้าตัวนี้ครับไหมฮะมันจะเป็นพอร์ตเล็กๆนิดเดียวแค่นั้นเองนะครับกัดนะครับค่อยๆให้ดูประมาณนี้นะครับนี่เล็กๆนะครับเล็กนิดเดียวที่ใช้กับ NVMe นะครับพอร์ต NVMe รับได้สูงสุดก็น่าจะ X4 นะครับ
เวอร์ชัน 3.0x4 ถ้าผมจะไม่ผิดนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือเราต้องดูด้วยนะว่าพอเราเลือกเสร็จแล้วเนี่ยเราจะต้องไปใช้กับ NVMe นะครับส่วนใหญ่อย่าไปเลือก SATA นะครับมันมี M2 SATA ที่เป็น SSD M2 SATA นี่พยายามอย่าไปเลือกเพราะอะไรฮะเพราะว่าความเร็วมันช้าเร็วสุดก็ประมาณ500นะครับตายก็ไม่เกินทำลายกำแพง600ไม่ได้มันไม่ที่พอร์ตนะครับพอร์ต SATA มันมีความเร็วแค่นั้นนะครับแต่เราจะใช้พอร์ต PCI Express เนี่ยนะก็คือจะต้องเป็น NVMe ควรจะเป็น NVMe นะฮะดูตามสเปคให้ดีเพราะเวลาเราซื้อพวกนี้มาแล้วนะฮะเราก็ดูสเปคให้ดีว่าเขาต้องการแบบไหนนะครับซึ่งไอ้ตัวนี้ผมซื้อมาแล้วจากช้อปปี้หรือ Lazada ผมไม่แน่ใจนะฮะประมาณ49หรือ50 บาทนี่แหละนะฮะลองไปเช็คดูนะครับก็จะรูปร่างแบบนี้แหละก็ดูให้ดีว่ารองรับของเราไหมและดูให้ดีอีกอย่างหนึ่งคืออะไรฮะดูให้ดีว่ามันเปลี่ยนจาก NVMe ไปใช้ for MacBook Air หรือ MacBook Pro MacBook อะไรของเราไปไม่ใช่จาก MacBook แล้วมาใช้ใน PC มันมีอีกพอร์ตเหมือนกันนะฮะคือแปลงพอร์ตของ Apple ไปเป็นพอร์ต NVMe M2 นะครับเพราะฉะนั้นต้องดูให้ดีนะครับมันจะราคาก็จะประมาณนี้นะไอ้เสียเงินฟรีไม่เท่าไหร่มันนานครับกว่ามันจะส่งมาถึงนะครับเพราะส่วนใหญ่พวกนี้มาจากจีนนะครับของไทยแพงอย่าไปซื้อนะครับคือซื้อมาแล้วกินกำไรเกินเท่าตัวนะครับเว้นแต่เรารอไม่ได้ก็แล้วแต่นะครับแต่ผมรอได้ก็สั่งไปนะครับอันที่2พอเรามาเลือก NV คราวนี้เลือก SSD แล้วผมไปเจอตัวหนึ่งนะครับคือเจ้าตัวนี้ครับมันต้องไม่ให้ดีเทคตาเรานี่ฮะ NVMe ของ Pioneer นะครับ Pioneer เดี๋ยวผมจะให้ดูข้อมูลมานะฮะนี่ครับไปเจอมาจากเว็บนี้เลยครับเห็นไหมฮะดูราคาครับเร้าใจสุดๆ 1,200 บาทไม่รู้ว่ารวมไอ้ค่าส่งหรือยังนะฮะแต่มันก็ถูกอะ256กิกนะครับคือถ้าเทียบของผมนี่เร็วขึ้นเท่าตัวนะฮะเนี่ยนะครับเจ้าตัวนี้เห็นไหมฮะแถมคนที่เป็นลูกค้าใหม่ก็สามารถลดได้อีกนะครับลดได้เท่าไหร่ผมไม่แน่ใจก็ลองดูแล้วกันนะครับเจ้าตัวเนี้ยผมไปเจอมาก็มานั่งลุ้นมัน NVMe แต่สปีดมันเท่าไหร่รู้ไหมฮะสปีดบ้าพลังมากผมไปเช็คนะฮะนี่ครับread 3,400 write 3,000ซึ่งผมไปเช็คแล้วนะใช่ครับใกล้ๆนี่แหละถ้าคนที่ซื้อมาก็จะอะไรบางคนบอกว่าเอ้ยไม่ถึงอะไรพอร์ตครับพอร์ตตัวเองมันไม่ถึงก็มีนะครับไปเสียบพอร์ต 1x มันก็ได้แค่ 1x 2x ก็ได้แค่ 2x นะฮะนี่เป็นต้นแต่ถ้าเราไปเสียบพอร์ตที่มันรองรับสูงสุดของมันนะครับซึ่งก็คือเจ้าเนี่ย Gen 3 X4 เห็นไหมฮะมันจะได้ความเร็วสูงสุดของมัน up to คือสูงสุดได้เท่านี้นะครับอาจจะเกินเท่าที่ผมเห็นมานะฮะที่หลายๆเคสทดสอบนะครับมักจะได้เกินนะฮะเช่นเดียวกันกับการที่เราเอามาใช้อย่างของผมเนี่ย MacBook Air 2013 มันพอร์ตที่มันใช้มันเป็น Gen 2 X2 มั้งฮะถ้าผมจำไม่ผิด Gen 2 X1 หรือเท่าไหร่นี่แหละแต่ว่ามันได้แค่800เอง800เมกนะฮะคือเร็วกว่า SATA นิดหน่อย800ทับ800หรือ800ทับ1,000ผมไม่แน่ใจนะครับประมาณนี้พันไม่เกินนี้แต่ผมเทสเคยลองกดโปรแกรมเทสดูนะฮะก็ไม่ถึงครับ600ไม่ถึง800นะฮะ600กว่า read write นะฮะเพราะฉะนั้นผมซื้อไอ้เจ้านี่มายังไงผมก็ใช้ได้ไม่ถึงได้สปีดไม่ถึงอยู่แล้วนะฮะแต่ทำไมผมถึงยังเลือกใช้มันถูกนะฮะเพราะมันถูกแล้วก็วันดีคืนดีเกิดผมอัปเกรดไปผมเอาตัวนี้ไปใช้กับ PC ก็ได้นะฮะผมก็เลยสอยมาเลยนะครับ1ตัวนี่สั่งมานะครับแล้วก็มาใช้กันเราก็จะเห็นว่ามันเสียบเข้าด้วยกันพอดีเห็นไหมฮะนี่พอเสียบเข้าปุ๊บเห็นไหมฮะมันก็เข้าด้วยกันพอดีเห็นไหมฮะเสียบเห็นไหมฮะปุ๊บมันก็จะเป็นพอร์ตเดียวกันกับเจ้า MacBook พอดีเป๊ะนะครับซึ่งตอนนี้ผมใช้แคมใช้มือถือเป็นเว็บแคมนะฮะเดี๋ยวผมให้ดูคือหน้าตาของนี่ผมเปิดออกมาแล้วก็อย่าลืมสิก่อนจะถอดนะครับเอาของแบตออกก่อนนะครับพอร์ตของแบตออกก่อนแล้วก็เห็นไหมฮะนี่ผมเอาน็อตออกแล้วเราจะเห็นว่านี่ SSD ของมันนะครับเราก็สามารถยกขึ้นแล้วก็ดึงออกได้เลยนะครับเห็นไหมฮะนะครับอาจจะวูบวาบเลยนะฮะมันเป็นกล้องจากมือถือนะครับแล้วก็ดูนะครับนี่ขี้โกงมากเห็นไหมฮะเหมือนกันเป๊ะนะครับพอร์ต
นะฮะที่มันใช้ด้วยกันไม่ได้เพราะนี่เห็นไหมฮะพอร์ต NVMe M2 NVMe เห็นไหมฮะมันไม่เท่ากันครับอย่าดันทุลังเสียบครับมันเสียบไม่ได้อยู่แล้วเพราะเขี้ยวมันคนละแบบกันเห็นไหมฮะนะฮะเพราะฉะนั้นไอ้เจ้านี่ก็ต้องผ่านอะแดปเตอร์ดูให้ดีด้วยนะครับว่าเขี้ยวมันอยู่ตรงฝั่งไหนใส่ให้สุดดังแกร็บเห็นไหมฮะแค่นี้เองนะครับแล้วก็เหมือนเดิมครับตอนเอาไปใส่ก็ดูให้ถูกนะครับว่าเห็นไหมฮะแล้วดันให้สุดจึ๊บเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวผมจะเอาน็อตมาขันอีกทีนะครับเจ้าตัวนี้แล้วเราก็ขันน็อตลงไปก็เป็นอันเสร็จพร้อมใช้งานนะครับแต่อย่าลืมว่าต้องดันให้สุดนะครับถ้าดันไม่สุดเราจะขันน็อตตรงนี้ไม่ได้ดูหลักการดูง่ายๆนะครับต้องพยายามขันให้สุดเสร็จแล้วก็ทำการขันต้องเอาน็อตมาขันตรงนี้นะครับแล้วก็ปิดขึ้นไปแล้วอย่าลืมก่อนที่จะเปิดเครื่องแล้วอะไรต่างๆนะฮะผมลืมข้ามขั้นตอนไป1 อันนะครับก็คือว่า 1คุณจะต้องใช้ในกรณีปัจจุบันนะครับในตัวอะแดปเตอร์ตัวนี้ในเวอร์ชัน2013ขึ้นไปเนี่ยใน MacBook Air 2013ขึ้นไปนะฮะจะต้องอัปเกรดเป็นอย่างขั้นต่ำก็คือHigh Sierra นะครับ OS 10 10.1316.6 นะครับขึ้นไปหรือ Mojave นะครับ Mojave 10.1415 คือจริงๆก็คืออัพให้เรียบร้อยก่อนอัพจาก SSD ตัวเดิมนะครับเพราะว่าอะไรระหว่างที่อัพเนี่ยมันจะมีการปรับเปลี่ยนเฟิร์มแวร์ BIOS ในเครื่องอยู่ด้วยถึงเราเอา SSD ตัวเดิมออกไปแล้วเนี่ยเอาเจ้านี้ออกมาแล้วนะครับมันก็ยังมีส่วนที่ยังอยู่ในนั้นอยู่นะครับเพราะมันเปลี่ยนไปปุ๊บไม่งั้นจะเกิดอะไรขึ้นครับมันจะมองไม่เห็น SSD ที่เราเสียบไปใหม่นะครับต่อให้เสียบพอร์ตแล้วปุ๊บกดเปิดไม่มีผลใดๆเลยเหมือนกับแผ่นเหมือนมันจะเสียบางคนก็คิดว่ามันไม่รองรับไม่อะไรต่างแต่จริงๆคือต้องอัปเกรดตัวสำคัญต้องอัปเกรดก่อนนะครับอัปเกรดตัวเวอร์ชันของเจ้านี้ก่อนนะครับถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ใช้ Mojave นะฮะแต่ว่าเราก็ต้องอัปเป็น Mojave ก่อนก็ได้แล้วก็เพื่อให้มันเห็น SSD แล้วเราค่อยทำการติดตั้งผ่าน USB อาจจะเป็น High Sierra มาติดตั้งก็แล้วแต่เรานะครับแต่อย่าต่ำกว่านั้นเพราะว่ามันจะไม่รองรับนะครับ Sierra ลงไปไม่รองรับต้อง High Sierra ขึ้นมานะครับแล้วก็อย่าลืมไปทำนี่นะฮะวิธีทำก็ง่ายๆครับลองไปดูใน YouTube มีขั้นตอนการทำทุกวิธีนะทุกขั้นตอนนะครับผมจะไม่เอามาสอนตรงนี้นะครับเพราะมันง่ายๆถ้าไม่ต้องพิมพ์อะไรด้วยซ้ำ copy วางเฉยๆนะฮะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะเอาลิงก์แปะไว้ใต้ description ของวิดีโอนี้อีกทีหนึ่งนะครับเนี่ยทำมาให้เรียบร้อยก่อนนะฮะตัวติดตั้งแบบ clean install นะครับพอเราออกเสร็จปุ๊บนะฮะแล้วเราก็ทำการใส่เข้าไปขันน็อตปิดปุ๊บเข้าไปแล้วก็เริ่มติดตั้งนะครับเดี๋ยวก่อนที่ผมจะไปเปิดเข้าไปให้ดูนะครับที่ผมติดตั้งไปแล้วเนี่ยก่อนที่จะทำวิดีโอตัวนี้ผมได้ลองทำไว้แล้วลองใช้ดูแล้วถึงได้มาแบ่งปันตรงนี้นะครับว่าพบว่าปัญหาที่คนหลายๆคนเจอก็คือว่าใช้แล้วมีปัญหาเรื่องการรีสตาร์ทไม่ได้บ้างสลีปโหมดมีปัญหาบ้างอะไรหลายๆอย่างนะครับผมก็เลยใส่แล้วลองใช้เป็นเวลาเกือบอาทิตย์ละผมใช้น่าแปลกใจคือปกติทุกอย่างสลีปได้รีสตาร์ททัชดาวทุกอย่างทำงานได้ดีทั้งหมดนะครับและที่สำคัญก็คือว่าสปีดทะลุพันครับประมาณเกินพันเป็นครั้งแรกที่มันได้เกินพันนะครับคือน่าจะเต็มที่ของเจ้านี่แล้วนะฮะผมไม่ได้เช็คสปีดจากโปรแกรมอะไรมากมายนะครับแต่รู้ว่ามันเร็วกว่าเดิมตอนนี้ก็โอเคแล้วผมแฮปปี้แล้วอย่างแรกคือผมได้ความเร็วที่สูงขึ้นและอย่างที่2คือขนาดเยอะขึ้นแล้วพอเวลาผมลงตอนนี้ผมลงโปรแกรมสำหรับใช้งานลงโปรเจกต์ได้2โปรเจกต์ด้วยซ้ำผมยังเหลืออีกตั้ง170กิกนะฮะให้ทำอะไรอีกสบายเลยนะฮะคล่องตัวขึ้นเยอะพร้อมที่จะหลังจากที่เดี๋ยว Apple เปิดตัวเจ้าแคทเธอรีนาแล้วเปิดให้อัปเดตผมก็พร้อมที่จะไปอยู่นะฮะพร้อมที่อัปเกรดขึ้นต่อไปแต่ว่าโดยทั่วไปสำหรับนักพัฒนานะครับเราจะมักจะอัปเดตช้ากว่าชาวบ้านเขานะฮะเพราะว่าอะไรเพราะว่าโปรเจกต์บางทีอัพไปแล้วมันมีปัญหาครับเช่นการไม่เข้ากันได้ของโปรแกรมอะไรต่างๆแล้วผมไม่ได้พัฒนาเพื่อที่จะรันแอปบน Mac ผมเลยไม่จำเป็นจะต้องมี OS รุ่นใหม่เพื่อจะทดสอบนะฮะผมรันแอปผมใช้เนี่ยบนมือถือนะฮะซึ่งมันไม่เกี่ยวข้องกับไอ้ตัวล่าสุดของ Mac OS 10 นะครับเพราะฉะนั้น
สิ่งที่ปลอดภัยที่สุดสำหรับผมคือว่าระบบปฏิบัติการต้องเสถียรและเข้ากันได้กับโปรแกรมเช่นสมมุติถ้าผมอัพไปแล้ว Unity ที่ผมใช้ทำเกมเนี่ยมีปัญหากับตัว OS งานผมก็ติดขัดเช่นอย่างที่2ถ้ามันรองรับ Xcode รุ่นใหม่เท่านั้นรุ่นเก่าใช้ในนี้ไม่ได้ผมก็ต้องเปลี่ยน Xcode แล้วถ้า Xcode เข้ากันไม่ได้กับโปรเจกต์ที่ผมบิวออกมาก็จะเกิดเป็นปัญหาอีลุงตุงนังนะครับไม่นับบั๊กที่มองไม่เห็นบั๊กที่มองไม่เห็นคืออะไร Error แต่ไม่มีการดีบั๊กแค่มันError เฉยๆในการบิวเช่นบิวไม่ผ่านเฉยๆแค่บอกบิวไม่ผ่านสาเหตุ unknown ขึ้นไว้นี่ครับเพราะฉะนั้นโดยปกติจากประสบการณ์ของผมนะฮะทำบนโมบายมาเข้าปีที่10ละนะฮะผมบอกได้เลยว่าคนทำแอปบนโมบายเนี่ยส่วนใหญ่อัปเกรดช้ากว่าไม่ต่ำกว่า1รุ่นนะครับทุกวันนี้ผมจะทำ based on High Sierra อยู่เลยครับ 10.13 1.6 นะฮะแต่ก็มีอีกตัวหนึ่งที่ทำเป็น Hackintosh นะก็เป็น Mojave นะฮะซึ่งเดี๋ยวเจ้าตัว MacBook Air ตัวนี้ผมก็จะลง Mojave แล้วเพราะว่าตอนนี้ถ้าที่ทดสอบดูก็คือเสถียรแล้วเสถียรก็ตอนมาใหม่ๆนะฮะตอนนี้ 10.14.5 เสถียรกับ Unity บิวได้ซึ่งก่อนหน้านี้บิวไม่ได้นะครับบิวแล้ว Error นะครับไม่สามารถรันได้ในช่วงที่มันมาแรกๆทำให้ผมไม่สนใจเลยแต่ตอนนี้มันเสถียรแล้วโอเคแล้วเพราะว่าตัวใหม่มันเปิดตัวแล้วนี่นะครับเพราะฉะนั้นผมก็โอเคลงได้อย่างสบายใจละนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเราจะอัปเกรดนะฮะถ้าเราอยู่ในสายเกมหรือเกม Developer เนี่ยเราใช้ Unity นะฮะผมแนะนำว่าอย่าเปลี่ยน OS ให้มันเขาเรียกว่าให้มันโก้เฉยๆโก้แล้วเราทำให้เรามาทุกข์ทีหลังนะฮะยกเว้นว่าเราจำเป็นยังไงคือเราต้องทำแอปที่รันบน Mac นะครับเราก็ต้องเทสบนตัวล่าสุดจำเป็นนะครับแต่ถ้าเลือกได้นะพยายามหาเครื่องมาสัก2เครื่องนะฮะอาจจะทำเป็น Hackintosh เครื่องนึงเครื่องของ Apple Device จริงๆเครื่องนึงนะครับเครื่องที่ไหนเป็นเครื่องหลักก็คือเอาเป็นเครื่องที่เร็วที่สุดใช้เป็นเครื่องหลักเอาเป็นOS ที่เสถียรนะครับแต่เครื่องที่รองลงมาเนี่ยไว้ใช้ทดสอบก็เอา OS ล่าสุดอย่างเงี้ยก็ได้นะครับเพราะว่าถ้าใครจะประกอบ Hackintosh เนี่ยผมแนะนำให้ซื้อ CPU Intel นะฮะเพราะว่าปัญหาจะน้อยกว่า AMD นะฮะถึงแม้ความแรงมันจะไม่เท่าในเรื่องของ Multiple Core นะฮะแต่ว่าเนื่องจากหลักๆแล้วมันใช้ Single Core เป็นหลักในการ build ในการอะไรต่างๆนะฮะจะเว้นการ render เนี่ยถึงจะใช้ Multiple Core นะฮะหรือ Multi-thread นะครับทั่วไปมันจะใช้ Single Thread เป็นหลักอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็เลือกเอาตามความเหมาะสมนะฮะแต่ตอนนี้ผมการันตีได้อย่างหนึ่งนะครับจากการใช้งานของผมว่าผมการันตีได้ว่า MacBook รุ่นปี 2013 MacBook Air นะครับสามารถใช้อะแดปเตอร์ราคา 40-50 บาทนะครับร่วมกับเจ้าตัว Pioneer SSD ตัวนี้นะครับได้ตัวเวอร์ชัน2019 ได้สำหรับตัวผมเองนะครับไม่มีปัญหาใดๆเลยนะครับไม่ว่าจะอันฟีดก็คือนิ่งไปต่อไม่ได้ค้างหรือรีสตาร์ตตัวเองหรือรีสตาร์ตไม่ได้หรือชัตดาวน์ไม่ได้หรือสลีปโหมดไม่ได้มันทำได้นะฮะไม่ได้เงินมารีวิวอะไรต่างๆนะฮะแค่อยากแชร์เท่านั้นเองนะครับก็หวังว่าจบคลิปนี้แล้วจะทำให้หลายๆคนที่คิดกำลังจะอัปเกรดนะครับตัว SSD ของ MacBook ของตัวเองเนี่ยจะมีทางเลือกเพิ่มมากขึ้นนะครับรีบไปซื้อเถอะนะครับก่อนที่เจ้านี่มันจะหมดนะครับหมดโปรซะนะครับส่งฟรีด้วยนะครับตอนนี้1,200เห็นไหมฮะเล้าใจนะครับเพราะฉะนั้นก็เลือกดูนะครับสำหรับวันนี้ก็ผมก็ขอจบวิดีโอล็อกไว้เพียงเท่านี้นะครับถ้ามีปัญหาอะไรก็สามารถสอบถามทิ้งคอมเมนต์เอาไว้ได้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ Subscribe ถ้าต้องการติดตามคอนเทนต์แปลกๆแบบนี้นะครับแก้ปัญหาในการทำเกมในการใช้งานเครื่องมือนะครับเดี๋ยวผมจะมีการรีวิวเครื่องมือเพิ่มเข้ามาอีกนะครับช่วงนี้อาจจะยุ่งๆหน่อยนะฮะแต่จะพยายามทำออกมาให้สอนเทคนิคให้ได้มากที่สุดนะครับผมแต่วันนี้ก็สวัสดีครับกลับมาอีกครั้งครับขอโทษทีเมื่อกี้ลืมนะฮะลืมเปิดแล้วก็เปิดเจ้าตัว MacBook หลังจากที่ลงเรียบร้อยแล้วให้ดูนะครับว่ามันใช้ได้จริงๆนะครับเดี๋ยวจะมาดูกันเลยนะครับนี่ฮะเดี๋ยวผมให้ดูก่อนนะฮะว่าตอนนี้เห็นไหมฮะเป็นเวอร์ชัน 10.14 นะครับผมstorage ตอนนี้เห็นไหมฮะอันนี้เป็นผมต่อ external นะฮะนี่คือ256กิกเห็นไหมฮะ solid state PCI Express Drive เห็นไหมฮะเรียบร้อยประสบความสำเร็จนะครับ
ใช้งานปกติได้นะฮะนี่ผมใช้มาเป็นอาทิตย์แล้วนะฮะเดี๋ยวผมจะรีสตาร์ทให้ดูนะครับปิดพวกนี้ก่อนแล้วจะรีสตาร์ทดูนะครับว่ามันจะสามารถรีสตาร์ทได้ไหมนะครับคือตอนนี้เราเปลี่ยน SSD ใช่ไหมฮะแล้วอย่างที่บอกไปว่าคือ SSD ที่มันมีปัญหาเนี่ยก็คือว่ามันไม่สามารถที่จะรีสตาร์ทได้ครบวงจรหรือชัตดาวน์ไม่ได้นะเดี๋ยวผมจะเริ่มจากรีสตาร์ทก่อนนะครับดูว่ามันจะได้ไหมนะฮะแต่ซึ่งจริงๆมันได้ละนะเพราะว่าผมใช้มาจะอาทิตย์แล้วนะฮะมันก็จะทำการรีสตาร์ทจุ้งขิ้งของมันไปนะฮะเสียงมาแล้วแสดงว่าได้ครับนะฮะก็รอพอดังเสร็จก็รอโลโก้ Apple ขึ้นจะมีเสียงนี้ก็โอเคแล้วนะฮะนี่หน้าจอ Apple ทีมันขึ้นแล้วนะฮะแต่เจอคาร์ดไม่แน่ใจว่ามันจะ detect เจอเมื่อไหร่มาแล้วเห็นไหมฮะเรียบร้อยนะครับเข้าได้นะครับพอหลังจากปึ๊บขึ้นมาเห็นไหมฮะเรียบร้อยเข้าได้ครบวงจรรีสตาร์ทได้นะครับสลีปนะฮะอย่างพวกปิดหน้าจอปิดหน้าจอเนี่ยอย่างเงี้ยมันไม่ได้เพราะว่าอะไรมันติดมอนิเตอร์นะฮะเสียบปุ๊บมันก็คิดว่าเราจะมาใช้หน้าจอเดียวนะฮะแต่ผมลองแล้วแหละนะครับโดยการปิดหน้าจอเฉยๆไม่ได้ปิดเครื่องครับปิดหน้าจอไม่ได้ชัตดาวน์นะฮะแล้วก็ทำงานไปเรื่อยๆก็ปรากฏว่ามาเปิดขึ้นมาปุ๊บเปิดจอขึ้นมันก็พร้อมใช้เสมอไม่มีแฮงก์ไม่มีค้างใดๆทั้งสิ้นนะครับเพราะฉะนั้นก็ทำให้เห็นว่าโอเคในระยะการใช้เวลาใช้มาประมาณ1สัปดาห์เนี่ยมันโอเคนะครับใช้มา1สัปดาห์นี้มันค่อนข้างโอเคแล้วนะฮะเดี๋ยวผมจะทำการชัตดาวน์ดูนะครับทีนี้มันชัตดาวน์ได้ครบไหมนะฮะดาวปึ๊บว่ามันปิดเครื่องได้สมบูรณ์ไหมมันก็มีนะครับคือชัตดาวน์ก็ไม่ลงดับไปแล้วพัดลมหยุดหมุนไปแล้วเห็นไหมฮะแสดงว่าโอเคเลยนะครับสรุปก็คือเจ้าอะแดปเตอร์นะครับราคา40กว่าบาท50บาทเนี่ยนะฮะสามารถใช้คู่กับ Pioneer เจ้าตัวนี้นะครับเจ้าตัวนี้นะครับได้นะครับสามารถทำให้เข้ากันได้กับเจ้าตัวนี้นะฮะ Pioneer NVMe รุ่น APS SE 20G นะครับเวอร์ชัน2019นะครับได้ขนาด256กิกได้สปีดก็ถ้าเป็นเครื่องรุ่นใหม่ๆนะครับผมคาดว่าจะใช้สปีดได้ใกล้เคียงกับเจ้าตัวนี้นะครับเมื่อกี้ผมก็ลืมรันสปีดให้ดูก็ถือว่าเป็นการเทสอีกอย่างหนึ่งว่าเราชัตดาวน์ไปแล้วเปิดขึ้นมายังทำงานได้นะฮะดูก่อนนะฮะแอปตัวเทสสปีดแต่สปีดนี่อย่าไปเทสบ่อยนะครับเปลืองอายุ SSD นะครับนะฮะสตาร์ทเห็นไหมฮะเดิมมันเท่าไหร่รู้ไหมฮะ600เศษ600-700นะฮะเห็นไหมฮะลีดทะลุ1,300ไปแล้วเห็นไหมฮะเร็วกว่าเดิมครับถึงมันจะได้น้อยกว่าสเปคของมันก็จริงอยู่นะฮะแต่ว่าเนื่องจากว่าก็เครื่องเรารับได้เท่านี้นะฮะมันก็ได้เท่านี้ไงนะฮะมันก็จะเทสไปสรุปก็คือเยอะกว่าเดิมเยอะนะฮะเทสแต่ว่าเราไม่ควรจะเทสบ่อยนะครับเทสรีดไรท์นี่มันทำให้อายุการใช้งานมันลดลงเทราไบต์ไรท์นี่มันลดลงนะฮะแต่ตัวนี้น่าจะเยอะเพราะมันเป็น TLC ผมไปเช็คกันนะฮะเป็น TLC ไม่ใช่ QLC นะฮะตัวไทป์ของ SSD นะฮะพวก TLC นี่อายุการใช้งานเยอะอยู่แล้วหลายร้อยเทราไบต์นะครับยากกว่านะฮะพวก QLC ก็จะถูกแต่นี่ก็โอเคนะฮะผมไปเช็คดูแล้วเป็น TLC ก็เอาไว้เท่านี้แล้วกันนะฮะเทสมันก็อย่างที่บอกไปนะฮะก็ทะลุพันนะฮะแค่นี้ก็แฮปปี้แล้วเพราะว่าผมเทสอันเก่าเนี่ยมันอยู่แค่600เองนะฮะ600-700ไม่เคยถึง800เลยก็เท่านี้ปิดซะก็ชัตดาวน์รวดเร็วนะครับ compatible กันสามารถมองเห็นได้นะฮะวันนี้เราก็ได้ข้อสรุปไปอย่างหนึ่งแล้วนะฮะว่าสามารถใช้งานได้นะครับเจ้าตัวอะแดปเตอร์ของจีนนะครับ
ที่แปลง M2 NVMe นะครับไปใช้กับ MacBook Air 2013 นะครับดังนั้นพวก 2013 ด้วยกันผมซัพพอร์ตว่าน่าจะใช้ได้เท่าที่ผมดูไปนี่ MacBook Pro ก็น่าจะมีนะฮะจนมาล่าสุด 2017 ก็น่าจะใช้ได้นะครับก็ลองไปดูนะครับเสิร์ชดูใน AliExpress ใน Shopee นะครับใน Lazada แต่ใน Lazada อาจจะแพงหน่อยนะฮะมีตั้งแต่50 บาทจนถึง1,000 กว่าบาทนะครับมันจะมีไอ้ที่มีเฉพาะตัวหัวต่อแบบที่ผมให้ดูเมื่อกี้กับตัวยาวๆเลยนะฮะตัวยาวๆนี่ก็แพงหน่อยนะครับแต่เขาว่าเสถียรแต่ต้องซื้อของแท้นะครับน่าจะอยู่ใน Amazon มียี่ห้ออะไรผมจำไม่ได้เหมือนกันนะฮะร้าน Memory Today น่าจะเอามาขายหรือน่าจะเหลืออีกอันเดียวนะฮะลองไปเช็คดูอันละ1,000 กว่าบาทแต่ถ้าสั่งซื้อเองก็จะไม่ถึงนะฮะไม่ถึงพันก็700-800นะครับแต่ก็ต้องรอนานหน่อยแต่ Memory Today เขารับประกันด้วยนะฮะแต่ที่นั่นก็คือใช้ได้แน่ๆนะฮะเขารับประกันว่าใช้ได้แต่เขาไม่แนะนำให้ MacBook Air ใช้เพราะว่าความร้อนมันสูงแต่เท่าที่ผมใช้ดูก็ยังไม่มีปัญหาเรื่องความร้อนของตัว SSD นะครับแล้วเหมือนกับมันจะมีพื้นที่อยู่นิดหน่อยเดี๋ยวผมจะลองดูว่ามันใส่ Heat Sink ได้ไหมนะครับผมจะลองแปะ Heat Sink ดูถ้า Heat Sink มันแปะได้แล้วมันมาแตะถึงขอบของตัวก้นของมันถ้าติดก็ไม่เป็นไรคือว่าระบายความร้อนลงมาที่ตรงนี้ที่ตัวเคสตัวฐานเคสนะฮะตัวก้นมันบัตทอมเนี่ยได้ก็โอเคแล้วดังนั้นก็ขอจบตัววิดีโอล็อกไว้เท่านี้ก่อนละกันนะฮะก็น่าจะได้ข้อสรุปนะครับสำหรับคนที่ต้องการจะอัปเกรด SSD ของ MacBook นะครับว่ามีทางเลือกทางไหนบ้างนอกจากการไปซื้อของ Apple แท้ๆซึ่งแพงมากเป็นหมื่นนะครับ256นี่ก็หลัก 8-9 พันนะฮะไปหามือ2นะฮะหรือถ้าไปซื้อของนั้นก็แพงฮะซื้อของเทียบเท่าหรือของ Third Party เนี่ยนะที่ใช้ด้วยกันได้เสียบใช้ได้เลยเนี่ยก็แพงแต่นี่ผมลงทุนรวมเบ็ดเสร็จแล้วไม่ถึง 1,300 ผมได้216 กิก8 เท่านะฮะเป็นทางเลือกที่ถูกคือราคาถูกนะฮะแต่ในระยะยาวไม่รู้เราก็ต้องดูกันต่อไปนะครับแต่ตอนนี้ผมแฮปปี้แล้วนะฮะยังไงก็พบกับวิดีโอล็อกตัวต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะมาพูดเรื่องอะไรก็คอยดูกันต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ